คาบสมุทรคัมชัตกาแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกดินแดนลึกลับของรัสเซียที่เคยถูกปิดกั้นจากโลกภายนอกและเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นความงดงามของภูเขาไฟความหลากหลายทางชีวภาพและเรื่องราวในอดีตสมัยสงครามเย็นมาร่วมค้นหาความลับของดินแดนที่เปรียบเสมือนสวรรค์ของนักผจญภัยและนักตกปลาที่จะทำให้คุณหลงไหลไปในธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของที่นี่ในตอนคัมชัตกามหัศจรรย์ปลายฟ้าตะวันออกอาชีพรายได้ดีแถมเที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานบริการอาหารและเครื่องดื่มนึกถึงเรามารุโชติเราคือโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. คัมชัตกาธรรมชาติจัดสรรคาบสมุทรคัมชัตกาดินแดนมหัศจรรย์ทางตะวันออกสุดของรัสเซียเป็นคาบสมุทรขนาดใหญ่ที่มีความยาวกว่า 1,200 กิโลเมตรโอบล้อมด้วยท้องทะเลและมหาสมุทรมีภูเขาไฟกว่า127ลูกโดย22ลูกยังครุกรุ่นอยู่ขณะเดียวกันก็ยังมีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่กระจายอยู่ทั่วไปยอดเขาคูเซฟสกายาจุดสูงสุดของคาบสมุทรสูงตระหง่านที่ความสูง 4,750 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเบื้องล่างยังเป็นเนินเขาและหุบเขาอันเขียวขจีที่มีสายน้ำอย่างแม่น้ำคัมชัตกาไหลคดเคี้ยวขั้นกลางถึงแม้จะได้ชื่อว่าอยู่ในเขตหนาวเย็นที่มีสภาพอากาศโหดร้ายแต่ในช่วงฤดูร้อนผืนดินแห่งนี้ก็ถูกปกคลุมด้วยพันไม้นานาชนิดไม่ว่าจะเป็นทุนราอันอุดมสมบูรณ์ไลเคนหลากสีมอสรวมถึงต้นเบิร์ชและลาชในบริเวณป่าเขตหุบเขารวมทั้งมีต้นหลิวและป๊อปล่าในพื้นที่ชุ่มชื้นความหลากหลายทางชีวภาพนี้นับเป็นมรดกล้ำค่าของคาบสมุทรที่ควบคู่ไปกับความล้ำสมัยอย่างโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของพื้นที่เป็นการผสานกลมกลืนของธรรมชาติและนวัตกรรมได้อย่างลงตัวคาบสมุทรคัมชัตกาแม้จะดูห่างไกลความเจริญแต่ก็เป็นแหล่งทำมาหากินของผู้คนด้วยการทำประมงเป็นหลักโดยเฉพาะการจับปูตามแนวชายฝั่งเมืองหลักอย่างเปโตรบัฟลอฟคัมชัตสกีเมืองหลวงที่เป็นศูนย์รวมผู้คนทั้งชาวรัสเซียและชนพื้นเมืองกลุ่มน้อยหลากหลายเผ่าที่ต่างใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสันติที่นี่จึงไม่เพียงเป็นแหล่งมรดกทางธรรมชาติแต่ยังเป็นสถานที่รวมความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่หล่อหลอมกันอย่างมีเอกลักษณ์ 2. ภูเขาไฟที่เป็นมรดกโลกภูเขาไฟคัมชัตกาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเนื่องจากมีคุณสมบัติโดดเด่นครบทั้ง4ด้านตามเกณฑ์ทางธรรมชาติได้แก่ความงดงามทางธรณีวิทยาความสำคัญทางระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพและแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตภูเขาไฟคัมชัตกาเป็นหนึ่งในภูมิภาคภูเขาไฟที่โดดเด่นที่สุดในโลกด้วยจำนวนภูเขาทั้งหมดที่เรียงรายอยู่ทางตะวันออกของคาบสมุทรก่อตัวเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนแห่งไฟในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งรวมถึงภูเขาไฟคูเซฟสกายาโซฟกาภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดและยังคุกรุ่นอยู่ในซีกโลกเหนือและภูเขาไฟโครนอสกีที่มีรูปทรงกรวยสวยงามที่สุดในโลกจึงเป็นพื้นที่ที่มีความงดงามตามธรรมชาติอย่างน่าทึ่งและมีความหลากหลายของลักษณะภูเขาไฟนอกจากนี้ภูเขาไฟคัมชัตกายังมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์นานาชนิดในเขตทุนราอาร์กติกและเขตทุ่งหญ้าแอลไพน์โดยเฉพาะพันธุ์ปลาแซลมอนที่พบได้ที่นี่มีความหลากหลายที่สุดในโลกและเป็นที่อยู่ของนกอินทรีทะเลสเตลเลอร์มากกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งโลกรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่หายากและใกล้สูญพันธุ์นับเป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศและการปรับตัวทางชีวภาพที่โดดเด่นโดยบริเวณที่เคยได้รับผลกระทบจากการปะทุของภูเขาไฟและลาวาในอดีตก็สามารถฟื้นตัวและถูกปกคลุมด้วยพืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ได้อีกครั้ง 3. พื้นที่แห่งความลับในช่วงสงครามเย็นย้อนไปในอดีตคาบสมุทรคัมชัตกาเคยเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือนิวเคลียร์ขนาดใหญ่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธถูกติดตั้งอย่างแน่นหนาเพื่อปกป้องฐานทัพแห่งนี้จากการโจมตีพื้นที่ทั้งหมดถูกประกาศให้เป็นเขตห่วงห้ามไม่อนุญาตให้ใครล่วงล้ำแม้แต่ชาวรัสเซียเองก็ไม่อาจเหยียบย่างเข้าไปได้โดยง่ายทว่าภายหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 สถานะของคาบสมุทรคัมชัตกาก็เปลี่ยนแปลงไปประตูแห่งความลับที่ปิดตายมานานได้ถูกเปิดออกให้ผู้คนจากทั่วสารทิศได้เข้ามาสัมผัสความงดงามซึ่งถูกปกปิดมานับศตวรรษผู้คนจากทั่วโลกต่างตะลึงกับทัศนียภาพอันแสนตระการตาไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟที่สง่างาม
น้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นมาและสัตว์ป่านานาชนิดที่สามารถพบเจอได้กระแสการท่องเที่ยวในคาบสมุทรคัมชัตกาจึงค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง 4. เมืองหลวงศูนย์กลางประมงเปโตรบัฟรอฟคัมชัตสกีเมืองหลวงของคาบสมุทรคัมชัตกาได้ฉลองครบรอบ283ปีของการก่อตั้งเมื่อวันที่17ตุลาคมปี2023เมืองนี้ถูกค้นพบโดยนักเดินเรือชาวเดนมาร์กไวทัสแบริงในปี1740และได้รับการตั้งชื่อตามเรือ2ลำของเขาคือเซนต์ปีเตอร์และเซนต์พอลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจคัมชัตกาครั้งที่2ของเขาตลอดประวัติศาสตร์การพัฒนาอันยาวนานที่นี่ได้กลายเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจที่สำคัญของรัสเซียในภูมิภาคตะวันออกไกลและมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษที่1930ถึง1940เนื่องจากการพัฒนาอุตสาหกรรมปัจจุบันเปโตรบัฟลอฟคัมชัตสกีเป็นศูนย์กลางทางการประมงที่สำคัญของรัสเซียมีอุตสาหกรรมการแปรรูปปลาการทำกระป๋องและการซ่อมแซมเรือนอกจากนี้ยังมีสนามบินนานาชาติเยลิโซโวที่เชื่อมต่อกับเมืองส่วนอื่นๆของรัสเซียและต่างประเทศ 5. สวรรค์ของนักตกปลาคาบสมุทรคัมชัตกาถือได้ว่าเป็นดินแดนแห่งการตกปลาในฝันของนักตกปลาทั่วโลกโดยธรรมชาติอันบริสุทธิ์และความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการตกปลาท้าทายโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาแซลมอนแปซิฟิกทั้ง5สายพันธุ์และปลาเทราหลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำสายสำคัญซึ่งล้วนเป็นแหล่งตกปลาชั้นเลิศระดับโลกนักตกปลาจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมายังคาบสมุทรคัมชัตกาโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการออกล่าปลาแซลมอนและปลาเทราตัวใหญ่การตกปลาที่นี่มักใช้เทคนิค Fly Fishing ที่ท้าทายฝีมือผู้ตกและต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับสภาพอากาศและภูมิประเทศมีบริษัททัวร์ท้องถิ่นหลายแห่งพร้อมให้บริการแพ็กเกจทัวร์ตกปลาแบบครบวงจรตั้งแต่ที่พักอาหารไปจนถึงการเดินทางไปยังจุดตกปลาด้วยเรือรถออฟโรดหรือเฮลิคอปเตอร์ 6. แม่น้ำที่ดื่มได้คาบสมุทรคัมชัตกายังเป็นดินแดนที่ธรรมชาติยังคงความบริสุทธิ์ท่ามกลางยุคที่มลพิษแพร่กระจายไปทั่วโลกแต่ที่นี่ยังคงรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมไว้ได้อย่างน่าทึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพของน้ำในแม่น้ำต่างๆอย่างแม่น้ำคัมชัตกาแม่น้ำสายหลักที่ทอดยาวกว่า758กิโลเมตรซึ่งน้ำใสสะอาดจนสามารถดื่มได้โดยตรงจากธรรมชาติโดยไม่จำเป็นต้องผ่านการกรองใดๆนับเป็นเรื่องที่หาได้ยากในปัจจุบันไม่เพียงแต่แม่น้ำคัมชัตกาแม่น้ำสายอื่นๆในคาบสมุทรนี้อย่างบริสทายาโบซายาและซูปาโนวาต่างก็มีคุณภาพน้ำที่ดีทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการที่ธรรมชาติในคาบสมุทรคัมชัตกายังคงความอุดมสมบูรณ์และบริสุทธิ์ปราศจากมลพิษและการแทรกแซงจากมนุษย์รวมถึงมีแหล่งน้ำจากการละลายของธารน้ำแข็งน้ำพุร้อนและแร่ธาตุจากหินภูเขาไฟที่หล่อเลี้ยงแม่น้ำเหล่านี้ 7. ทะเลสาบคลอไรด์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกันของที่นี่นั่นคือคาริมสกีทะเลสาบน้ำพิษโดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลสาบคลอไรด์ซึ่งมีน้ำที่เป็นพิษร้ายแรงสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ความเป็นพิษของน้ำในทะเลสาบแห่งนี้มาจากการละลายของแร่ธาตุและสารเคมีอันตรายจากหินภูเขาไฟและการปะทุของภูเขาไฟในพื้นที่สารพิษเหล่านี้ได้แก่คลอไรด์และซัลเฟตซึ่งเมื่อมีการปะทุของภูเขาไฟก็จะยิ่งทำให้น้ำในทะเลสาบเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่างรวดเร็วดังเช่นในปี 1996 เมื่อการปะทุของภูเขาไฟคาริมสกีทำให้น้ำในทะเลสาบคาริมสกีกลายเป็นกรดและมีความพิษสูงในชั่วข้ามคืนน้ำที่มีพิษในทะเลสาบเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่ยังคุกคามต่อระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตในพื้นที่อีกด้วยเหตุการณ์ที่ภูเขาไฟคาริมสกีปะทุส่งผลให้ปลาหลายพันตัวในทะเลสาบล้มตายเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและอุณหภูมิของน้ำอย่างฉับพลันนักวิทยาศาสตร์จึงกำลังศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของน้ำในทะเลสาบภูเขาไฟแห่งคาบสมุทรคัมชัตกาและเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการอนุรักษ์และจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันการปนเปื้อนและรักษาความสมดุลของระบบนิเวศอันเปราะบางให้คงอยู่ต่อไป